กไปบ่ต่อก็คงสิบ่สำคัญคือเก่าก็เลยบ่ฮู้ว่าปัจจุบันเฮาอยู่ในฐานะอีหยังยินเสียงหัวใจมันให้ค่อยๆกระซิบลอยๆว่าเจ็บจังอีกฝั่งของคนที่แค่บอกแค่กันคือเก่าถูกความเหงามาถามซ้ำๆจองจำด้วยคำว่ารักแต่ว่าเพิ่นคือสิบ่อยากคิดทอดกันแล้วล่ะตั้งใจลืมตั้งใจลบตั้งใจจบก็คือบ่ว่าบ่ฮู้แนวบ่ว่ามีคนค่าย้อนคำว่าหากันสัญญาณอันตรายบอกว่าเขากำลังเป็นคนสิถูกทิ้งหลงยิ้มใส่เสียงทุกแชทที่ดังขึ้นมาแต่บ่เป็นเขามันเจ็บบ่สวงห้องให้บ่เศร้าก็ย้อนว่ามันหักใจบ่รู้ต้นใจถ้าไปต่อกันบ่ไหวก็บอกกันแน่เด้อเลยบ่ใส่ใจนำเฮาฮักแม่จนเขียนคำฮักกลายเป็นคำแพ้มาทิ่มมาแส่ใส่หัวใจกันภาพฝันที่วาดไว้มือนั้นคือสิจำได้แต่เอามาถามซ้ำๆจองจำด้วยคำว่ารักแต่ว่าเพิ่นคือสิบ่อยากคิดทอดเฮาแล้วล่ะตั้งใจลืมตั้งใจลบตั้งใจจบก็คือบ่ว่าบ่ฮู้แนวบ่ว่ามีคนค่าย้อนคำว่าหากันสัญญาณอันตรายบอกว่าเขากำลังเป็นคนสิถูกพิมพ์หลงยิ้มใส่เสียงทุกแชทที่ดังขึ้นมาแต่บ่เป็นเขามันเจ็บบ่สวงห้องให้บ่เศร้าก็ย้อนว่ามันหักใจบ่รู้ต้นใจถ้าไปต่อกัน